จะเป็นยังไงเมื่อ introvert กับ extrovert ตัดสินใจมาเดินป่าด้วยกันด้วยเงินเก็บที่น้อยนิดเราสองคนจึงตัดสินใจเดินทางโดยรถไฟจากสถานีโนนสูงไปโคราชใช้เวลา30นาทีราคาตั๋วอยู่ที่7 บาทจากนั้นก็นั่งรถไฟจากโคราชไปกรุงเทพใช้เวลา6 ชั่วโมงเพราะว่าพวกเรานั่งชั้น3ราคาตั๋วอยู่ที่99 บาทเราเป็นคนที่เกลียดการเดินทางมากแต่สำหรับทริปนี้ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทั้งที่รู้ว่าต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันเพื่อเดินทางแต่เราก็เลือกที่จะไปอาจเพราะเราไม่ค่อยออกไปเที่ยวไหนทำให้รู้สึกว่าวิวข้างทางน่าสนใจมากมีทั้งก้อนเมฆน่ารักท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าสดใสรวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไปทุกๆสถานีที่เรานั่งรถไฟผ่านส่วนบนรถไฟเราก็ได้เจอผู้คนหลายแบบแต่ที่น่าจดจำที่สุดก็คงเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ส่งเสียงชักชวนให้ซื้อสินค้าตลอดทางจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งพอถึงสถานีกรุงเทพอภิวัตรเราก็ต้องรอรถไฟจากกรุงเทพไปขุนตาลอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจากสถานีกรุงเทพไปขุนตาลใช้เวลา12 ชั่วโมงพวกเรานั่งชั้น2ราคาตั๋วอยู่ที่444 บาทเพราะเป็นการเดินทางตอนกลางคืนเราเลยไม่เห็นวิวข้างทางใดๆทั้งสิ้นวิวสุดท้ายที่เราเห็นคือตอนกลางคืนในกรุงเทพแล้วก็ตื่นมาอีกทีกับวิวภูเขาตอนเช้าของที่ไหนสักที่แค่เห็นแนวเทือกเขากับหมอกหนาๆเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากสะกิดเพื่อนให้มองวิวด้านโน้นทีด้านนี้ทีตลอด2 ข้างทางเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวที่ไม่ว่าจะมองไปตรงไหนก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจดูน่าสนใจไปหมดมีอยู่จุดหนึ่งที่มองด้านบนก็จะเป็นภูเขาแต่ถ้ามองลงไปด้านล่างก็จะเป็นเหวลึกทำให้เรารู้ว่ารถไฟขบวนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ดอยขุนตาลแล้วสินะนาทีที่รถไฟลอดอุโมงค์เรารู้สึกว่าตัวเองเหมือนได้วาร์ปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหลังจากลงรถไฟเรากับเพื่อนก็ไปหาอะไรกินแล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปกับจุดแลนด์มาร์คทุกจุดก่อนที่จะเริ่มเดินขึ้นดอยเพื่อไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติระยะทางจากสถานีรถไฟไปยังอุทยานแห่งชาติประมาณ 1.3 กิโลเมตรแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายแบบพวกเราทำให้50 เมตรแรกก็รู้สึกหอบแฮกกันแล้วธรรมชาติของที่นี่สวยมากพวกเราเลยเลือกที่จะเดินช้าๆเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศแม้จะเป็นแค่ระยะทาง 1.3 กิโลเมตรพวกเราก็นั่งพักทุกจุดกว่าจะเดินขึ้นมาถึงหน้าอุทยานก็ทำเอาเหงื่อออกท่วมตัวกันเลยทีเดียวและนี่ก็คือพี่อิ๋วเจ้าหน้าที่อุทยานที่คอยให้ข้อมูลและข้อควรระวังกับนักท่องเที่ยวพวกเราตัดสินใจเช่าเต็นท์1 หลังถุงนอน2 อันและซื้อสมุดอุทยานคนละเล่มหลังจากได้รับข้อมูลและข้อควรระวังแล้วพวกเราก็หอบทั้งเต็นท์และสัมภาระทั้งหมดของเราเดินหน้าขึ้นยอ2ที่จะเป็นจุดกลางเต็นท์แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกของพวกเราแต่สิ่งที่พวกเราเพิ่งจะรู้ก็คือระยะทางจากหน้าอุทยานไปยังจุดเริ่มเดินนั้นมันไกลมากมีทั้งทางชันและก็ทางราบจะมีทางเท้าที่เป็นเหมือนกับทางลัดที่สามารถย่นระยะทางไปได้เยอะมากแต่พวกเราทั้ง2 คนก็ไม่สามารถเดินทางนั้นได้เพราะว่ามันเป็นทางชันแล้วก็เป็นขั้นบันไดหลังจากเดินทางเท้าไป1 จุดเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวรู้สึกปวดเข่าเพราะของที่แบกมามันหนักมากแล้วก็รู้สึกเหมือนจะหงายหลังตลอดเวลาเพราะระดับขั้นบันไดแต่ละขั้นก็ชันมากพวกเราเดินไปพักไปจนมาถึงร้านสวัสดิการร้านสุดท้ายก่อนที่จะถึงจุดเริ่มเดินลงทะเบียนพักแรมที่จุดเริ่มเดินเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้พวกเราก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรกันไว้เลยเพราะว่าต้องเอาชีวิตรอดระยะทางจะเป็นบันไดทั้งหมดมีทางราบแค่นิดเดียวแล้วก็เป็นทางชันยิ่งทางชันสุดท้ายก่อนขึ้นไปถึงจุดกลางเต็นท์บอกเลยว่าแทบจะยอมแพ้แต่ไม่ว่ายังไงพวกเราทั้งคู่ก็ทำได้สำเร็จพวกเราทำการกางเต็นท์แล้วก็นั่งชื่นชมกับบรรยากาศข้างบนไม่นานพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแต่ด้วยความเหนื่อยล้าของเราทำให้เราคิดว่าเราไม่อยากจะเดินขึ้นไปยอ4ในพรุ่งนี้เช้า
เราเลยบอกเพื่อนว่าให้เพื่อนเผื่อใจไว้ประมาณ50-50เพราะว่าเราอาจจะไม่ไปแต่แล้วตอนเช้าก็เป็นเราเองที่เปลี่ยนใจตัดสินใจลุกขึ้นตอนตี 4เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอ4เพื่อนเราที่มั่นใจมากๆว่าเราคงไม่ไปแน่นอนแล้วเพราะเมื่อคืนเรามีอาการหวัดแล้วก็บอกเพื่อนตลอดว่ารู้สึกเจ็บหัวเข่าแล้วก็ปวดต้นขาในตอนที่พี่เต็นท์ข้างๆมาปลุกแล้วเราบอกพี่เขาว่าเราจะไปด้วยเพื่อนเราตกใจมากแต่เพื่อนเราก็ยอมไปกับเราอยู่ดีพวกเราที่มากางเต็นท์วันนั้นประมาณ10 กว่าคนเดินผ่านความมืดกับระยะทาง4 กิโลเมตรเพื่อไปที่ยอ4เส้นทางที่เดินค่อนข้างอันตรายเพราะว่าแคบมากแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นเหวถ้าพลาดอาจจะกิ้งตกลงไปได้เลยการเดินป่าตอนกลางคืนในครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วเพื่อนเราเป็นนักชำนาญการเดินป่าเพราะความกลัวทำให้เพื่อนเราเร่งสปีดเต็มที่เราสับขาเดินตามหายใจแทบไม่ทันเรียกเพื่อนก็ไม่หันตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างเดียวเหมือนกับเป็นคนละคนกับตอนที่เดินขึ้นมาในตอนเช้าจากตี 4จนเกือบจะ6 โมงเช้าเราก็ขึ้นมาถึงยอ4ท้องฟ้าปรากฏเส้นสีส้มเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการปรากฏตัวของดวงอาทิตย์ในเช้าวันใหม่วันนี้พวกเราโชคดีมากเพราะหมอกน้อยทำให้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงอย่างชัดเจนสำหรับเราการดูพระอาทิตย์ขึ้นคงดูจากที่ไหนก็ได้แต่ดวงอาทิตย์ขึ้นวันนี้เป็นดวงอาทิตย์ที่เราต้องเดินระยะทางตั้ง4 กิโลเมตรตื่นตั้งแต่ตี 4และยังต้องเดินผ่านความมืดผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยต้องเอาชนะทั้งความกลัวแล้วก็ความเหนื่อยแต่สุดท้ายเรากับเพื่อนก็ไม่ยอมแพ้จนขึ้นมาถึงจุดนี้วินาทีที่เดินขึ้นเนินวัดใจแล้วสายตามองไปเห็นยอดจุดชมวิวเรากับเพื่อนได้แต่มองหน้ากันแล้วก็พูดว่าเธอเก่งมากเธอเก่งมากที่อดทนจนเดินมาถึงจุดนี้เก่งมากที่ไม่ถอดใจยอมแพ้แล้วเดินลงกลับไปก่อนไม่งั้นวันนี้เราก็คงไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันในตอนที่เดินลงมาเรารู้สึกว่ามันเดินง่ายกว่ามากเราทำการเดินลงมาแบบสบายๆชมนกชมไม้ถ่ายรูปธรรมชาติของที่นี่สวยมากไม่ว่าเราจะเดินไปจุดไหนบรรยากาศรอบข้างของเราก็จะเปลี่ยนไปตลอดนี่เป็นการเดินป่าที่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กมากต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมตลอดระยะทางที่เราเดินผ่านนอกจากต้นไม้สูงใหญ่และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตลอดระยะการเดินทางเรายังได้เห็นพืชแปลกๆและก็ดอกไม้สวยๆที่กำลังออกดอกผลิบานจนทำให้เราอดใจไม่ได้ที่จะหยุดและก็ถ่ายรูปเก็บไว้สำหรับเราแล้วการเดินทางครั้งนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกหลายๆอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟทางไกลครั้งแรกการมาภาคเหนือครั้งแรกการเดินป่าครั้งแรกแล้วก็การพักแรมกับเพื่อนแค่2 คนครั้งแรกไม่รู้ว่าเพราะเพื่อนเป็น extrovert ที่คุยด้วยแล้วสบายใจหรือเปล่าทำให้การมาเที่ยวครั้งนี้ของเราจากเราที่เป็นคนขี้กลัวแล้วก็ขี้กังวลอยู่ตลอดเวลาไม่รู้สึกกลัวหรือกังวลเลยกลับรู้สึกสนุกและก็มีความสุขมากกับการเที่ยวครั้งนี้เรารู้สึกว่าคิดถูกมากที่ออกมาเที่ยวกับเพื่อนเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถกลับมามีอายุในวัย25 ปีและยังจะสามารถมีกำลังที่จะเดินเที่ยวป่าแบบนี้อีกไหมส่วนสิ่งที่เราประทับใจในทริปขุนตาลนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็คงเป็นผู้คนของที่นี่ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานเราเพิ่งรู้ว่าภาษาเหนือเป็นภาษาที่น่ารักมากยิ่งฟังก็รู้สึกยิ่งเพลินหูอาหารของที่นี่ก็อร่อยมากเช่นกันเพื่อนเราแทบจะกินข้าววันละ2 จานแถมก่อนจะกลับก็ยังซื้อไปกินบนรถไฟถึงแม้จะเดินทางยาวนานและทรมานร่างกายตัวเองหน่อยแต่สำหรับเราการเที่ยวครั้งนี้คุ้มค่ามากๆ